เมื่อสาวสวยถูกกล่าวหาว่าขโมยของจนต้องยอมทำตามชายโรคจิตทุกอย่างแม้กระทั่งถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมดเพราะไม่อยากติดคุกซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสหรัฐอเมริกาโดยมีหญิงสาวตกเป็นเหยื่อกว่า70รายสวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Compliance หนังเปิดตัวที่ร้านขายอาหารฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งแซนดราผู้จัดการร้านได้ต่อว่าเรื่องที่พนักงานคนหนึ่งลืมปิดประตูตู้แช่จนทำให้เนื้อและผักเน่าเสียดีว่าเมื่อเช้าส่วนกลางสามารถจัดส่งวัตถุดิบมาได้ทันประเด็นสำคัญก็คือวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่ถูกส่งมาแบบลับๆเพื่อตรวจสอบคุณภาพของแฟรนไชส์เพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำงานให้ดีอย่าให้เกิดข้อผิดพลาดเพราะเย็นวันศุกร์ลูกค้าจะเยอะเป็นพิเศษทำงานสร้างภาพนี่เองขณะที่กำลังวุ่นวายเจ้าหน้าที่ตำรวจแดเนียลก็โทรเข้ามาที่ร้านโดยอ้างว่าเขากำลังคุยกับโรเบิร์ตหัวหน้าพวกควบคุมดูแลพื้นที่ของแซนดราแดเนียลบอกว่าเบ็กกี้ลูกน้องของเธอที่อายุราว19ปีได้ขโมยเงินของผู้หญิงคนหนึ่งโดยมีพยานยืนยันเขาต้องการให้แซนดราจับตาดูเบ็กกี้เอาไว้เนื่องจากว่าเธออาจจะพัวพันกับคดีใหญ่ซึ่งตอนนี้ลูกน้องของเขากำลังเดินทางไปอย่างที่นั่นแซนดราจึงเรียกเบ็กกี้มาอย่างหลังร้านเพราะมีสายจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่าเธอขโมยเงินลูกค้าแดเนียลขอให้แซนดราตรวจสอบมือถือกระเป๋าสัมภาระต่างๆของเบ็กกี้โดยระหว่างที่ตรวจเช็คเบ็กกี้ก็พยายามอธิบายว่าเธอไม่ได้ขโมยแต่แซนดราก็ไม่ฟังเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนโทรเข้ามาหลังตรวจค้นกระเป๋าแซนดราบอกแดเนียลว่าไม่พบอะไรทั้งหมดอาจเป็นเรื่องเข้าใจผิดเพราะปกติเบ็กกี้ถือว่าเป็นเด็กดีคนหนึ่งแดเนียลก็บอกว่าเบ็กกี้อาจจะหลอกคุณอยู่ก็ได้อีกอย่างตอนนี้ผู้เสียหายกำลังนั่งอยู่กับเขาแล้วแดเนียลก็ขอสายเบ็กกี้ซึ่งเธอนั้นพูดด้วยความตื่นกลัวเกรงว่าตนเองจะต้องติดคุกแดเนียลจึงบอกให้ใจเย็นๆก่อนเราจะมาพิสูจน์ความจริงกันแต่เบ็กกี้ต้องทำตามที่แซนดราบอกทุกอย่างจากนั้นแดเนียลก็บอกแซนดราว่าในสถานการณ์นี้มีอยู่2ทางเลือกทางแรกคือเราต้องจับเบ็กกี้ไปขังที่คุกดาวน์ทาวน์เพื่อทำการสอบสวนซึ่งอาจจะกินระยะเวลาหลายวันหรืออีกทางที่ง่ายกว่าคือให้แซนดรากักตัวเบ็กกี้เอาไว้และค้นตัวเธอว่ามีเงินซุกซ่อนอยู่ใต้ร่มผ้าหรือเปล่าแซนดราจึงแนะนำเบ็กกี้ว่าทางที่2น่าจะง่ายและสะดวกกว่าเบ็กกี้ก็แบบอะไรวะกูไม่ได้ทำจริงๆนะแต่ก็จำใจต้องตกลงเพราะไม่อยากเข้าคุกโดยเบ็กกี้มีเงื่อนไขคือขอให้มาร์ตี้เพื่อนสนิทอยู่ด้วยระหว่างทำการลื้อค้นเพื่อความสบายใจซึ่งตอนแรกแดเนียลนั้นไม่เห็นด้วยเพราะมันจะง่ายกว่าถ้าค้นเลยแต่แซนดราบอกว่ามันเป็นกฎของบริษัทที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่2คนหากมีการค้นตัวแดเนียลจึงขอเวลาพูดคุยกับโรเบิร์ตหัวหน้าของเธอสักครู่ก่อนที่จะตกลงให้แซนดราออกไปตามตัวมาร์ตี้มาช่วยดูระหว่างนั้นแดเนียลได้คุยกับเบ็กกี้อย่างเป็นกันเองและถามถึงพี่น้องของเธอจนได้รู้ว่าเธอมีพี่ชายแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้พี่ของเธอกำลังพัวพันกับคดียาเสพติดเมื่อแซนดรากลับเข้ามาในห้องแดเนียลก็ชื่นชมว่าเธอสามารถช่วยงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างดีพร้อมกับสั่งให้แซนดราถอดเสื้อผ้าของเบ็กกี้ออกทั้งหมดเพื่อตรวจค้นว่ามีเงินซุกซ่อนเอาไว้หรือเปล่าจนเหลือเพียงแต่ชุดชั้นในเท่านั้นแซนดราก็ยืนยันว่าไม่พบอะไรแดเนียลถามทันทีว่าได้ตรวจดูชุดชั้นในของเบ็กกี้หรือยังมันเป็นจุดที่ซุกซ่อนเงินได้อย่างดีแม้ว่าแซนดราจะไม่อยากทำแต่แดเนียลก็ยืนยันว่าต้องทำตามขั้นตอนและในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เองทำให้เบ็กกี้ต้องยอมเปลื้องผ้าออกทั้งหมดมาร์ตี้จึงรีบเอาผ้ากันเปื้อนมาให้เบ็กกี้ใส่เอาไว้ก่อนหลังจากถอดออกจนหมดก็ยังคงไม่พบอะไรแดเนียลบอกว่าเสื้อผ้าบางตัวอาจมีการตัดแต่งช่องลับถ้าไม่ใช่คนที่เคยผ่านการฝึกมาอาจจะตรวจไม่พบจึงขอให้แซนดราเอาเสื้อผ้าข้าวของทุกชิ้นของเบ็กกี้ไปเก็บเอาไว้ในรถของเธอก่อนซึ่งรอบนี้แซนดราเริ่มเกิดความสงสัยเพราะเบ็กกี้นั้นแก้ผ้าจนหมดแล้วมันไม่มีอะไรจริงๆแดเนียลเลยบอกว่าความจริงแล้วตอนนี้เขากำลังตรวจค้นบ้านของเบ็กกี้อยู่เพ
ราะพี่ชายของเธอพัวพันกับคดียาเสพติดซึ่งเบกกี้นั้นก็อาจมีส่วนร่วมในการค้ายาด้วย โดยเขาขอให้แซนด้าเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพื่อไม่ให้เสียรูปคดีแซนด้าพอรู้ว่าเป็นเรื่องยาเสพติดเลยเอาเสื้อผ้าข้าวของทั้งหมดของเบกกี้ไปเก็บที่รถของเธอซึ่งขณะนี้ที่ร้านก็มีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมากจนออเดอร์ของลูกค้าบางรายเริ่มผิดพลาดแซนด้าจึงเรียกให้มาร์ตี้ออกไปช่วยด้านนอกและบอกแดเนียลว่าเธอทำตามทุกอย่างที่เขาบอกเรียบร้อยด้วยความที่ร้านกำลังวุ่นวายแซนด้าต้องเป็นคนออกไปจัดการแดเนียลเลยขอให้เธอหาผู้ชายที่ไว้ใจได้มาเฝ้าเบกกี้เอาไว้เพื่อความปลอดภัยแซนด้าจึงให้เควินเป็นคนคอยเฝ้าเบกกี้เอาไว้เมื่อเควินเห็นว่าเธอใส่เพียงแค่ผ้ากันเปื้อนผืนเดียวเขาก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูกแดเนียลได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดให้เควินฟังว่าเบกกี้ขโมยเงินลูกค้าและขอให้เขาทำการค้นตัวเธอด้วยการถอดผ้ากันเปื้อนออกเบกกี้ก็บอกว่าเธอเพิ่งจะถอดไปเมื่อกี้เองเควินที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่จึงไม่ยอมทำตามคำสั่งของแดเนียลโดยบอกแซนด้าเพียงว่าเขาทำไม่ได้เมื่อแซนด้าคุยกับแดเนียลเขาก็บอกว่าเควินเป็นคนเข้าใจอะไรยากและไม่เชื่อฟังซึ่งอีเจแซนด้าก็เห็นด้วยเพราะเควินทำงานไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่แดเนียลจึงขอให้เธอหาผู้ชายคนอื่นที่ไว้ใจได้มาเฝ้าแทนแซนด้าไม่รู้จะเลือกใครจึงโทรตามแฟนที่มีชื่อว่าอีวานมาช่วยเฝ้าที่ร้านพอมาถึงตัวเขาก็มีแต่กลิ่นเหล้าแล้วแซนด้าก็ส่งโทรศัพท์ให้อีวานหลังจากที่แซนด้าออกไปหน้าร้านแดเนียลก็เล่าเรื่องที่เบกกี้ขโมยเงินลูกค้าให้ฟังพร้อมกับสั่งให้อีวานทำการถอดผ้ากันเปื้อนของเธอออกเบกกี้ก็บอกว่าเธอถอดไปแล้วก่อนหน้านี้แดเนียลเลยย้อนถามอีวานว่าโตกันแล้วจริงเหรอว่าที่ผู้หญิงเปื่อยจะไม่เหลือที่อื่นให้ซ่อนทำให้อีวานถึงกับพูดไม่ออกเพราะรู้ว่าหมายถึงจุดไหนจากนั้นแดเนียลก็คุยกับเบกกี้บอกให้เธอเชื่อฟังคำสั่งของอีวานเพราะหากไม่ทำตามเท่ากับเธอกำลังขัดขืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งยังพูดขู่เธอถึงเรื่องพี่ชายที่กำลังพัวพันกับคดียาเสพติดเบกกี้ที่เป็นเพียงสาววัยรุ่นก็ยิ่งเกิดความกลัวแล้วแดเนียลก็บอกว่าเชื่อเขาเถอะเพราะถ้าอีวานตรวจแล้วไม่พบอะไรเธออาจมีโอกาสรอดพ้นจากคดีนี้เบกกี้เลยต้องจำใจยอมตกลงทำตามคำสั่งของเขาแล้วเธอก็เปื้องผ้าออกทั้งหมดให้อีวานตรวจสอบยอมแม้กระทั่งให้เขาตรวจเช็คน้องหนูของเธอด้วยทางด้านของเควินได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานว่ามันแปลกๆนะแต่เธอก็บอกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเมื่อแซนด้ากลับเข้ามาในห้องทั้งสองคนต่างมีท่าทีที่เปลี่ยนไปไม่มีใครยอมพูดอะไรกับเธอสักคำแล้วอีวานก็เดินออกไปจากร้านด้วยท่าทางที่ผิดปกติสักพักแฮร์โรพนักงานขนส่งอาหารก็เข้ามาที่ร้านแซนด้าจึงขอให้เขาเป็นคนคอยเฝ้าเบกกี้เอาไว้จนกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินทางมาถึงเพราะเธอขโมยเงินลูกค้าพอแฮร์โรรับสายโทรศัพท์แดเนียลก็พูดกับเขาเหมือนกับที่พูดกับอีวานโดยขอให้แฮร์โรถอดเสื้อผ้าตรวจค้นร่างกายของเบกกี้แฮร์โรที่มีสติจึงเดินออกมาบอกแซนด้าว่าไอ้หมอนี่ไม่มีทางเป็นตำรวจแน่เพราะมันขอให้เขาเปื้องผ้าผู้หญิงออกแซนด้าได้ฟังก็ตกใจและเริ่มสงสัยจึงโทรไปถามร็อบบี้หัวหน้าของเธอเรื่องที่แดเนียลเจ้าหน้าที่ตำรวจพูดคุยกับเขาล็อบบี้ก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องวันนี้กูนอนป่วยทั้งวันทำให้แซนด้ารู้ทันทีว่าตนเองนั้นถูกหลอกพอถูกจับได้แดเนียลก็ตัดสายทิ้งแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจริงก็เดินทางมาที่ร้านเพื่อทำการสอบสวนเรื่องราวจากพนักงานทุกคนโดยเฉพาะเบกกี้และสอบถามผู้คนบริเวณโดยรอบว่าเห็นชายต้องสงสัยยืนคุยโทรศัพท์อยู่แถวนี้บ้างหรือเปล่าหลังจากที่ทำการสอบสวนอย่างจริงจังก็ทำให้รู้ว่าเกิดคดีลักษณะนี้เป็นจำนวนมากแล้วเจ้าหน้าที่ก็ติดตามจนพบตัวแดเนียลเขาทำงานเป็นพนักงาน call center ทางด้านของเบกกี้ทนายได้ให้คำแนะนำว่าเธอตกเป็นเหยื่อสามารถฟ้องร้องค่าเสียหายจากแซนด้าและบริษัทฟาสต์ฟู้ดได้ซึ่งเบกกี้ก็ตกลงที่จะยื่นฟ้องส่วนแซนด้าก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสอบสวนแน่นอนครับว่าแซนด้ายืนยันว่าในสถานการณ์เช่นนั้น
เป็นใครก็ต้องทำแบบเธอตำรวจก็ถามว่ามันใช่เหรอการแก้ผ้าผู้หญิงคนหนึ่งจนหมดเนี่ยนะซึ่งในตอนแรกแซนดราก็พยายามแก้ตัวต่างๆนานาจนกระทั่งตำรวจเปิดคลิปกล้องวงจรปิดถึงสิ่งที่อีวานแฟนของเธอทำต่อเบกกี้แล้วหนังก็จบลงโดยส่วนตัวเมื่อดูจบหนังเรื่องนี้ทำให้เราได้รู้ว่าภายใต้สถานการณ์แวดล้อมที่ถูกกดดันจากผู้มีอำนาจเหนือกว่ามันก็อาจทำให้คนคนหนึ่งเหมือนถูกล้างสมองจนต้องยอมทำตามทุกอย่างด้วยความกลัวถึงขั้นขาดสติที่จะทบทวนถึงเหตุผลความเป็นไปได้ไม่เชื่อก็คงต้องเชื่อเพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกว่า70คดีในสหรัฐอเมริกาแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับสุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามทั้ง YouTube และแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ